ยินดีต้อนรับเข้าสู่ชาแนลเมย์เอ็มดักกี้นะคะคลิปนี้มันก็จะมารีวิวนารูโตะค่ะทุกคนเป็นนารูโตะจากค่ายทิมูนนะคะไม่แน่ใจว่าเรียกว่าทิมูนหรือเปล่านะแต่ว่าเมย์ขอเรียกว่าทิมูนละกันนะคะค่ายทิมูนเวิร์กช็อปนะคะนี่ค่ะกล่องใหญ่มากคือเป็นตัวที่กล่องใหญ่ที่สุดแล้วนะคะอันนี้คือตัวเดียวนะตัวเดียว2กล่องเลยนะคะทุกคนโอ้โหใหญ่มากเลยนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยดีกว่านะคะเริ่มแกะเลยละกันนารูโตะตัวนี้เนี่ยเมย์หามานานมากทุกคนคือเป็นตัวที่เมย์ไม่ได้พรีออเดอร์ไว้นะคะแล้วก็เมย์มาอยากได้ทีหลังนะคะกลายเป็นว่าหาทีหลังเนี่ยหายากมากเลยค่ะทุกคนทักไปหาทุกร้านเลยนะคะไม่มีที่ไหนเหลือเลยเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยร้านที่เขาเปิดพรีออเดอร์เขาจะไม่ค่อยสต็อกของไว้อยู่แล้วนะคะถ้าเกิดเราอยากได้ทีหลังเนี่ยก็ต้องหาจากคนที่เขาปล่อยต่ออะไรประมาณนี้นะคะอย่างเดียวเลยนี่โอ้โหอย่าบอกนะว่าเปิดกล่องมาแล้วมีชั้นในอีกชั้นหนึ่งนะคะแล้วก็อันนี้มันจะเป็นคู่มือนะคะว่ามีทั้งหมด9หางนะคะทุกคนกระหางที่1 2 3 4 5 6 7 9นี่ก็เป็นอีกกล่องนึงนะคะนี่ค่ะก็คือข้างนอกจะเป็นกล่องน้ำตาลแล้วข้างในก็เป็นกล่องน้ำตาลอีกค่ะทุกคนได้ยินมาว่าเขาทำกล่องข้างในไม่ค่อยสวยมากนะคะเป็นกล่องน้ำตาลเหมือนกันเลยประมาณนั้นก็ต้องเทออกมานะคะทุกคนก็ปกติแล้วเมย์เนี่ยจะไม่ค่อยถ่ายตอนที่เอากล่องออกจากกล่องนะคะทุกคนเพราะว่ามันมีความยากซ่อนอยู่นะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยจะลองทำให้ดูนะคะเพราะว่าคลิปนี้เราจะไม่ค่อยมีสาระกันเท่าไหร่นะคะทุกคนจะมีแต่การแกะและการประกอบนะ ก็จะมาดูความยากกันนะคะว่ามันยากขนาดไหนนะการที่เอาโมเดลออกจากกล่องด้วยตัวคนเดียวเนี่ยมันยากมากนะคะต้องคว่ำกล่องลงก่อนนะคะทุกคนคือมันอาจจะมีความกล่องพังไม่เป็นไรกล่องน้ำตาลมันพังไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันคือกล่องขนส่งนะคะกล่องขนส่งมันก็จะต้องมีความแบบสมบุกสมบันกันนิดนึงประมาณนี้แล้วก็ค่อยๆดึงออกโอ้โหมันจะออกไหมอะเฮ้ยออกว่ะมาแล้วนะคะตอนนี้อันนี้มันคือกล่องน้ำตาลแล้วกล่องข้างในเป็นกล่องของโมเดลนะคะคือกล่องที่แม่เอาขึ้นมาโชว์ทุกๆครั้งนะคะก็คือจะเป็นกล่องข้างในกล่องน้ำตาลประมาณนี้แต่ว่าของตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมาแบบเป็นกล่องน้ำตาลเหมือนกันเลยอ่ะก็ต้องบอกว่าเป็นกล่องที่ไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะคะโอ้ยมันเหมือนเป็นกล่องน้ำตาลในกล่องน้ำตาลอีกทีนึงอะประมาณนั้นนี่ค่ะกล่องแรกออกมาแล้วนะคะทุกคนก็คือนี่เอาผิดด้านค่ะเดี๋ยวหมุนก่อนอันนี้คือกล่องที่เมย์จะโชว์ทุกๆครั้งตอนที่เมย์รีวิวนะคะทุกคนแต่กล่องนี้มันจะดูแบบไม่ค่อยสวยเท่ากล่องที่เมย์เคยรีวิวเห็นปะมันจะเป็นกล่องสีน้ำตาลแล้วก็เหมือนเอาสติกเกอร์ออกมาแปะแค่นั้นเองง่ายมากคือแบบทำออกมาลวกๆแต่ก็เข้าใจแหละคือมันอาจจะต้องลดค่าใช้จ่ายเรื่องกล่องไงเพราะว่ากล่องมันค่อนข้างใหญ่มากมี2กล่องด้วยมันก็เลยทำออกมาไม่ค่อยสวยมากนะอันนี้ก็เป็นอีกกล่องนึงเห็นความลำบากเลยทุกคนการที่เราจะต้องแกะกล่องคนเดียวเนี่ยมันก็ยากเลยหน่อยน้ำมูกก็ไหลนี่ค่ะนี่หัวเราะแบบโอเคนะคะเรียบร้อยนี่อ้าวผิดด้านเหรอผิดด้านทำไมเราถึงเปิดผิดด้านอ๋อเราคว่ำกล่องลงใช่ไหมมันเลยผิดด้านใช่นี่ค่ะในที่สุดแล้วก็แกะกล่องมาเรียบร้อยนะคะทุกคนหน้ากล่องเนี่ยก็จะเป็นรูปท่าโพสของตัวโมเดลนะคะนี่อันนี้ก็จะเป็นตัวนารูโตะโหมด9หางปะหมดเลยวะใช่นารูโตะโหมด9หางนะคะทุกคนจริงๆแม่ก็ดูยังไม่ถึงนะทุกคนแต่ว่าได้ยินมาว่านี่คือโหมด9หางนะคะก็คือจะมีนารูโตะแล้วก็มีจิ้งจอก9หางก็คือคุรามะนั่นเองก็เป็นไงกันบ้างคะทุกคนเหนื่อยมากเลย นี่เป็นการแกะกล่องเองครั้งแรกเลยนะคะเหงื่อตกมากทุกคนแล้วข้างในนะคะให้ดูก่อนว่าข้างในก็จะเป็นโฟมแบบหนาๆนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยแพ็คมาป้องกันแบบอย่างดีมากๆนะคะเพื่อไม่ให้โมเดลเนี่ยแตกหักอะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดเปิดมาแล้วแตกหักก็ทำใจนะทุกคนแต่ว่าเราก็สามารถที่จะเคลมกับทางค่ายได้นะรู้สึกจะภายใน30 วันนะคะหลังจากที่ของถึงไทยแล้วเราก็ต้องรีบแกะรีบเคลมอะไรประมาณนั้นก็ให้ดูกันคร่าวๆนะคะสำหรับกล่องของนารูโตะค่ายทิมูนเวิร์กช็อปนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูส่วนประกอบกันเลยดีกว่าอันนี้ก็ขอตัดภาพไปตอนที่เอาออกมาเลยแล้วกันนะคะจะได้ให้ตากล้องมาช่วยแกะด้วยนะคะโอเคนะตอนนี้นะคะเมย์ก็เอาอุปกรณ์ขึ้นมาบนโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะคะขำมากทุกคนคือมันสามารถเอาขึ้นมาได้แค่4ชิ้นเท่านั้นนะคะก็คือฐานนะคะอันนี้คือฐานที่ใหญ่มากๆเลยนะคะถือว่าเป็นฐานที่ใหญ่ที่สุดใหญ่โคตรเลยก็ว่าได้นะคะตรงฐานเนี่ยจะเขียนว่าอุซึมากินารูโตะแอนคุรามะนะคะทุกคนแล้วก็เป็นเหมือนกับหน้าผานะคะที่มีลำธารไหลอยู่ประมาณนั้นนะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเมย์ค่อยลงรายละเอียดของแต่
แต่ละอุปกรณ์ทีหลังนะคะทุกคนเพราะจะได้ยกกล้องมาทีเดียวเนาะแล้วก็อันนี้คือหางของจิ้งจอก9 หางก็คือคุรามะนั่นเองนะคะดูดิใหญ่มากเทียบกับแขนคือแขนเมเล็กไปเลยอ่ะดูดิเราคิดดูสิทุกคนอันนี้มันมีทั้งหมด9 หางด้วยกันนะคะไม่ใช่หางเดียวยังใหญ่ขนาดนี้อ่ะแต่ต้องบอกว่าการลงสีของเขาเนี่ยไม่ค่อยดีเลยนะคะแบบไม่มีความเนี๊ยบไม่มีความเรียบร้อยอะไรเลยคือเหมือนลงสีแบบลวกๆอะค่ะทุกคนแต่ว่าถามว่ามันน่าซื้อไหมก็เป็นเพราะว่าความใหญ่อลังเนี่ยเลยนะคะที่ราคามันขึ้นแล้วก็น่าซื้อมาเก็บนะก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแม่จะเอาตัวคุรามะมาประกอบเลยละกันนะคะแล้วก็เราค่อยดูดีเทลกันทีหลังเนาะโอเค มาที่ตัวของคุรามะอันแรกเลยนะคะบอกเลยว่าหนักใช้ได้นะคะทุกคนโอ้ยเสียงเปลี่ยนนะคะเพราะว่าความหนักทำให้เสียงเปลี่ยนก็อันดับแรกก็คือเอามาวางก่อนเราจะต้องเล็งมันจะมีจุดบอกนะคะว่าขาคือตรงไหนนะคะก็ใส่ตัวคุรามะไปเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนคือที่ต้องตัดภาพออกไปเพราะว่าไม่สามารถใส่ได้ทุกคนใส่ยากมากอ่ะคือมันเหมือนกับว่าเล็บตรงเนี้ยมันชิดกับหินมากๆเลยนะคะมันมีความน่าหวาดกลัวมากเลยว่ามันจะขูดแล้วก็หักไปนะแต่ตอนนี้เราก็สามารถใส่ลงล็อกไปได้เรียบร้อยแล้วนะคะก็ชิ้นต่อไปนะคะก็คือเป็นต้นหางของทั้งหมด9 หางนะคะทุกคนคือแต่ละอันเนี่ยเขาจะมีบอกเห็นป่ะว่าเป็นสีชมพูสีแดงก็คือแต่ละหางมันจะบอกนะคะว่าไหนคือสีอะไรก็จะได้รู้ว่า1 ถึง 9เนี่ยเสียบตรงไหนได้บ้างนะคะนี่ก็ถือว่าโอเคอยู่นะที่ทำแบบนี้เพราะไม่งั้นก็คงงมกันแทบตายนะคะว่าหางไหนคือหางไหนนี่ร้องเลยนะคะวันนี้ไม่รู้จะประกอบเสร็จหรือเปล่า ก็เป็นว่าเดี๋ยวเมย์ขอเอาไปประกอบให้เสร็จเลยละกันนะคะเพราะว่าชิ้นส่วนค่อนข้างใหญ่แล้วก็การประกอบด้วยคนเดียวเนี่ยอาจจะไม่สามารถทำได้นะคะต้องขออภัยด้วยนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีตอนที่ประกอบเสร็จแล้วเลยละกันนะคะไปกันเลยก็ประกอบเสร็จเรียบร้อยนะคะทุกคนตัวใหญ่มากโหคือแบบว่าประกอบยากมากๆเลยนะคะเป็นการประกอบที่ยาวนานที่สุดในโลกแล้วอะจริงๆคือมันมีข้อบกพร่องหลายอย่างมากๆเลยนะคะที่เมย์อยากจะตำหนินะคะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาเข้าสู่ช่วงคอมเมนต์กันเลยดีกว่านะคะเริ่มจากราคาเลยนะคะทุกคนราคา P ตัวนี้เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,000 ถึง 21,500 นะคะแต่ว่าเมย์ไม่ได้มาในราคานี้นะคะทุกคนเมย์เพิ่งมาอยากได้ทีหลังจากที่มันปิด P ไปแล้วไงก็คือแบบว่าตอนที่เมย์ได้ตัวนี้มาคือมันเป็นตอนที่ของมาแล้วนะคะแล้วก็ราคาที่เมย์ได้มาคือ 27,500 นะคะจริงๆแล้วราคาที่เมย์ได้มาเนี่ยถือว่าเป็นราคาที่ไม่ค่อยแพงนะเพราะว่ามีคนรับซื้อตัวนี้เนี่ยถึง 35,000 เลยนะคะก็ถือว่าเป็นตัวที่ราคาขึ้นค่อนข้างเร็วมากพอสมควรนะคะตอนแรกที่เมย์ได้มาใช่ป่ะ 27,500 นี่คือเมย์คิดว่าเป็นราคาที่แบบดีใจมากเลยนะคะที่ได้ราคานี้แต่ว่าพอมาแกะกล่องมาประกอบอะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่าค่อนข้างเฟลมากๆเลยนะไม่คิดว่ามันจะหนักขนาดนี้ตอนแรกก็ดูคอมเมนต์จากคนที่เขาแกะมาก่อนนะคะคอมเมนต์ว่าแบบหน้าของนารูโตะไม่ค่อยสวยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตัวจริงๆที่เมย์เจอกับตัวนี่คือแบบมันค่อนข้างเลวร้ายมากๆงานของเขาเนี่ยเขาทำออกมาการประกอบต่างๆเนี่ยไม่ลงจุดเลยตั้งแต่เริ่มจากตัวคุรามะใช่ไหมพอเอาตัวลงไปที่ฐานปุ๊บนะคะทุกคนมันไม่สามารถที่จะลงล็อกได้เลยอะตรงมือด้านขวาของมันก็คือไม่เข้าล็อกนะคะแล้วก็ตรงเล็บด้านซ้ายของคุรามะตรงเนี้ยค่ะทุกคนมันขัดอยู่กับก้อนหินตรงเนี้ยนะคะแบบน่ากลัวมากกลัวว่าเล็บจะบิ่นอะไรมากๆเลยนะคะแล้วก็ในส่วนของหาง9 หางเนี่ยเป็นอะไรที่แบบประกอบยากมาก
ากถึงแม้ว่าตอนแรกที่เมย์บอกไปใช่ปะว่าเขาจะมีสีบอกว่าอันไหนคืออันที่ 1 2 3 4 5 จนถึง 9 ใช่ไหมแต่ว่ามันประกอบยากมากคือหางอันเนี้ยกับหางอันเนี้ยขัดกันนะคะมันไม่สามารถยัดเข้าไปลงล็อกมันได้นะคะแล้วก็ในส่วนของจุดเชื่อมต่อระหว่างต้นหางของมันกับหางของมันแต่ละอันเนี่ยคือเชื่อมกันแบบได้ไม่เนียบมากๆเลยนะคะแล้วก็ในการลงสีของหางแต่ละอันเนี่ยคือลงสีได้แบบแย่มากๆแต่ในส่วนของตัวนารูโตะเมย์ว่ามันไม่ได้เลวร้ายเท่าไหร่นะนารูโตะโอเคคือในเรื่องของชุดในเรื่องของตัวของนารูโตะสีอะไรเงี้ยถือว่าสวยใช้ได้เลยนะคะเรื่องความอลังการก็มีเรื่องที่จะชมอยู่นะเพราะว่าท่าโพสเนี่ยเป็นท่าโพสที่โดนใจเมย์มากๆเลยนะเป็นท่าที่ดูแล้วแบบเฮ้ยเขาทำออกมาสวยอะจิ้งจอกเก้าหางคือหางมันฟูมันสยายสวยงามนะคะอลังการนั่นแหละตัวนี้ถือว่าถ้าเทียบท่าโพสแล้วก็สีอะไรอย่างเงี้ยแบบดูไกลๆนะทุกคนดูให้ไกลมากๆอะไรอย่างเงี้ยสีอะสวยสีสวยสีเด่นชัดสวยงามเลยแต่ถ้าทุกคนมามองแบบในลักษณะที่แบบเมย์ยืนมองเงี้ยจะเห็นเลยว่าเฮ้ยไม่ได้เลยอะจริงๆแต่ถ้าคิดถึงราคาใช่ปะราคาปกติแล้วเรซินราคาประมาณ 21,000เนี่ยมันไม่มีทางที่จะได้ตัวใหญ่ขนาดนี้นะทุกคนคือเรื่องของไซส์ที่ได้มาแล้วกับราคาเท่านี้เนี่ยไม่ดิเราพูดถึง 21,000ไม่ได้ดิคือได้มา 27,500นั่นแหละของไซส์ที่ได้มากับราคาที่ 27,500ก็ยังถือว่าราคาเนี้ยไม่แพงนะคือไซส์มันใหญ่มากไงอย่างลูฟี่เกียร์4ของค่าย LB อ่ะที่สเกล1:4อ่ะอันนั้นราคามาก็แบบ 30,000 กว่าแล้วนะคะราคา P แล้วก็ตัวใหญ่ประมาณนี้เหมือนกันก็ถือว่าไซส์อันเนี้ยคุ้มค่าอยู่ก็คอมเมนต์ก็มีประมาณนี้นะคะใช่ลืมบอกไปว่าเมย์ไม่แน่ใจนะว่าตัวอื่นๆที่คนอื่นซื้อไปอ่ะเขาประกอบแล้วลงล็อกหรือเปล่าหรือว่าประกอบแล้วผ่านฉลุยเลยหรือเปล่านะแต่ว่าตัวที่เมย์ได้มาคือติดขัดทุกที่เลยนะคะก็ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกตัวก็ต้องขออภัยด้วยนะคะแล้วก็ในเรื่องของความลิมิเต็ดนะคะตัวนี้เนี่ยลิมิเต็ด200ตัวทั่วโลกนะคะทุกคนแล้วก็ในไทยรู้สึกจะลิมิเต็ด30ตัวประมาณนั้นนะคะสำหรับวันนี้มันก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะทุกคนยังไงก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเปิดแจ้งเตือนในคลิปถัดๆไปนะคะบ๊ายบาย